ห้างร้างโอเชียนคราวหลังคลื่นยักษ์ย้ายในประเทศจินตาแลนด์บนชายฝั่งเมืองมิซาโนะมีห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ชื่อของมันคือโอเชียนคราวมอลล์มันเคยเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเปิดในปี 1998 มี 5 ชั้นโรงภาพยนตร์ร้านอาหารและศูนย์เกมที่เต็มไปด้วยเด็กหาและครอบครัวทุกวันแต่ทุกอย่างจบลงในเช้าวันที่ 26 ธันวาคม 2004 วันที่ทะเลกลืนทุกอย่างเช้าที่เงียบผิดปกติเวลา 9:12 นาทีพนักงานรักษาความปลอดภัยชื่อเคนจิสังเกตว่าทะเลเงียบผิดปกติน้ำลดลงมากจนเห็นพื้นทรายที่ไม่เคยเห็นมาก่อนปลานับร้อยดิ้นอยู่บนพื้นผู้คนจำนวนมากเดินออกไปดูบางคนถ่ายรูปบางคนหัวเราะไม่มีใครรู้ว่ามันคือสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายคลื่นที่ไม่มีใครหนีทันเวลา 9:19 นาทีเสียงคำรามดังขึ้นจากทะเลเคนจิเงยหน้าขึ้นและเห็นมันกำแพงน้ำสีดำสูงกว่าตัวห้างกำลังเข้ามาเขาวิ่งเข้าไปในห้างและตะโกนหนีขึ้นชั้นบนหนีขึ้นไปเดี๋ยวนี้แต่ช้าเกินไปคลื่นซัดเข้าชนห้างด้วยแรงมหาศาลกระจกแตกน้ำทะลักเข้าไปทุกชั้นล่างรถยนต์ถูกพัดเข้าไปในตัวอาคารไฟดับทันทีทั้งห้างตกอยู่ในความมืดและเสียงกรีดร้องหลังน้ำลดหลายวันต่อมาหน่วยกู้ภัยเข้าไปในห้างพวกเขาพบร่องรอยความเสียหายทุกที่ร้านค้าพังบันไดเลื่อนหยุดอยู่กลางทางของเล่นเด็กกระจัดกระจายแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาหยุดนิ่งคือระบบประกาศของห้างมันยังทำงานทั้งที่ไฟฟ้าถูกตัดไปแล้วเสียงผู้หญิงดังขึ้นยินดีต้อนรับสู่โอเชียนคราวเสียงนั้นชัดเจนแต่ไม่มีใครอยู่ในห้องควบคุมห้างที่ไม่เคยหลังจากนั้นห้างถูกปิดถาวรแต่ชาวบ้านเริ่มรายงานสิ่งแปลกๆตอนกลางคืนมีไฟบางดวงเปิดเองประตูอัตโนมัติเปิดและปิดและบางครั้งมีเสียงเพลงเก่าจากศูนย์เกมเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เข้าไปตรวจสอบตอนกลางคืนเล่าว่าเขาเห็นเงาคนยืนอยู่ที่ชั้น 3เมื่อเขาส่องไฟไปไม่มีใครอยู่แต่พื้นเปียกเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อครู่กล้องวงจรปิดตัวสุดท้ายปี 2017 มีคนพบระบบกล้องวงจรปิดเก่าที่ยังมีไฟสำรองภาพสุดท้ายถูกบันทึกเวลา 9:19 นาทีของวันเกิดเหตุในภาพมีผู้คนวิ่งหนีและมีพนักงานรักษาความปลอดภัยยืนอยู่หน้ากล้องเขาคือเคนจิเขามองตรงมาที่กล้องและพูดบางอย่างแต่ไม่มีเสียงจากนั้นน้ำก็กลืนภาพทั้งหมดสิ่งที่ยังคงอยู่จนถึงวันนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปในโอเชียนคราวตอนกลางคืนแต่ชาวบ้านบางคนบอกว่าถ้าคุณยืนอยู่หน้าห้างตอนเวลา 9:19 นาทีคุณอาจได้ยินเสียงประกาศยินดีต้อนรับทั้งที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีคนและไม่มีใครเหลืออยู่ข้างในยกเว้นสิ่งที่ยังรออยู่ตั้งแต่วันที่ทะเลเข้ามา